สบายขึ้นรู้สึกได้ว่าแบบปรับตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจบพร้อมหมอก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคาแรคเตอร์เรามันไม่ได้อยู่แค่ที่มัธยม หลากหลายขึ้น เหมือนฝึกเราเหมือนฝึกทหารอ่ะ เอ๊ะกูดียังวะ หายแล้วเหรอคะหนูว่าหนูยังไม่ ไม่ได้ ขอ เลย มีขออีกได้ไหมอะไรจ้างรวมได้จ้างรวมได้ค่ะ ขอฝากลูกๆทั้ง4ของฟังด้วยนะคะ รายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลย วันนี้ใส่เอลิส Eat Mood ชูดเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะเล่าให้ฟังนะคะวันนี้เรามีแขกสุดพิเศษจ้าสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเราอะอยู่ในวัย20ตอนปลายแล้ว นี่นั่งเรียงตามอายุนะ เราก็เลยอยากจะมาชวนพูดคุย เกี่ยวกับแบบประเด็นต่างๆว่าเรามองกล้องใหญ่แล้วกันไปแต่ต้องบอกว่าพอย้อนกลับไปอะตอนสมัยนาดาวตอนสมัยเล่นฮอร์โมนอะคือเป็นกองที่แบบโหดสุดอะ ไม่เคยเจออะไรก็เลย แล้วมันเป็นกองแรกที่แบบ ในชีวิต ในชีวิตอะแล้วก็แบบมาตรฐานคือแบบ แต่หลังจากนั้นเราไม่เคยเจออะไรที่รู้สึก ไม่มีอะไรน่าอร่อยเลย ใช่หลังจากนั้นก็แบบถ่ายแล้วเหรอคะหนูว่าหนูยังไม่ ไม่ได้ ขอมีขออีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไปถ่ายงานแล้วเขาถ่ายไม่ถึง10 เทคอะฉันรู้สึกก็แบบ เอ๊ะกูดียังวะ เธอเดี๋ยวนี้เขาไขว้กล้องแล้วเขาปึ้งเดียว ครั้งเดียวใช่เคยเจอกองที่แบบถ่ายแบบแค่เทคเดียวแล้วรู้สึกว่า มีเหมือนกันกลัวเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่ากูเล่นไม่ดีจนเขาต้องผ่านไปเลยวะคือแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะแบบมันเป็นไม่ได้หรอในเมื่อแบบเราเคยเจอแบบ10 เทคอย่างต่ำดีแล้วแต่พี่ขออีกดีแล้วแต่ขออีกดีแล้วแต่ขออีก แต่ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะมันทำให้เราแบบเหมือนฝึกเราเหมือนฝึกทหารอะเหมือนแบบเรามีภูมิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีวีรกรรมพี่ฝนปะเดี๋ยวก่อน พี่ว่าพี่ไม่เคยพี่เป็นเด็กดีมาก พี่เป็นนักเรียนหน้าห้อง ใช่เป็นแบบหน้าห้อง จริงจริง ไม่เคยโดนพี่ยงดุไม่เคยโดนครูบิวดุ ส่วนเราแบบดุยังไม่รู้เลยว่าโดนดุอะ ใช่คือหนูกับฟังอาจจะเป็นพวกแบบตาจุดแหละเขาเรียกแก๊งตาจุดเพราะว่าเหมือนแบบในพวกอนิเมะเวลาตาจุดคือแบบ อะไรนะ อะไรนะ โดนดุโดนอะไรแบบถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้อะ อืม เราก็จะอยู่เฉยๆเลยแล้วเวลาเขาด่าเราก็จะค่ะเขาไล่เรากลับบ้านเราก็จะกลับ เขาก็เลยไม่ค่อยกล้า ไม่ เล ได้ ย เราเพราะว่าเราไป มันกลับจริงเลย อย่างคนอื่นเขาจะแบบหนูขอโทษค่ะหนูขอทีแต่ว่าหนูกับฟังจะเป็นแบบปลายเพื่อน กูกลับบ้านก็ได้ ถ้าคนอื่นเบลไปก็จะแบบหนูขอโอกาสอย่างงี้ ร้องไห้ ใช่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดคุย ค่ะ เกี่ยวกับเนี่ยแหละในวัยเด็กๆของเรา 17-18 สมัยเพิ่งเข้าวงการ กับชีวิตปัจจุบันที่แบบวัย30มา28แบบมุมมองการใช้ชีวิตการทำงาน ตั้งแต่เปรียบเทียบระหว่างตอนที่แบบ17-18 ตอนสมัยแบบฮอร์โมนกับตอนปัจจุบันอะไรเงี้ยเริ่มต้นที่พี่ใหญ่แล้วกันไป พี่ฝนก่อนเลย พี่ฝนก่อนเลย สบายขึ้นรู้สึกได้ว่าแบบปรับตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าช่วงที่เรายังเรียนแล้วก็ทำงานรู้สึกว่านั่นเป็นช่วงที่หนักที่สุดเพราะเรายังแบบไม่บาลานซ์ไงทั้งเรื่องสุขภาพการงานการเงินใด ๆ แต่ทุกวันนี้ก็คือแบบเหมือนอยู่ตัวมากขึ้นเราก็เลือกรับงานที่เราชอบขึ้นเราก็มีความสุขกับแบบงานที่เราทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลงตัวมากขึ้น สำหรับพี่ใช่ เหมือนงานวงการบันเทิงอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เหมือนงานสายงานอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วหลายๆคนอาจจะชอบมองว่าพออายุ 30 แล้วอะมันเริ่มแบบ แก๊ส แก่แล้ว หนู ถือว่า คนอื่นไงหมายถึงว่าโดยปกติ โดย หนูว่าสมัยก่อนคนรู้สึกว่า 30อะคือเลขที่สุดแล้วใช่ เอ ปะ อ แต่ว่าสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วอะว่า40มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่ปะ เดี๋ยวนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวเลขเท่าไหร่ ตัวเลขใช่ แต่มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะหมายถึงว่าเนื้องานอะอย่างก่อนหน้านี้ของพี่ก็จะเป็นแบบละครหนัง ซึ่งเราก็ยังมีหนังอยู่ แต่ว่าละครเนี่ยอาจจะไม่ได้รับแน่นเท่าเดิม มาเป็นสายแบบคอนเทนต์มากขึ้น เบลว่ามันเครียดแตกต่างกันปะหมายถึงในช่วงในทุกยุคที่เราโตกันมา ตอนเด็กที่เราเครียดเราก็จะเครียดว่าเฮ้ยเราเพิ่งเริ่มทำงานเราจะทำงานนี้ออกมาให้คนที่ว่าจ้างเราอะได้ไหมทำได้ไหมอะไรเงี้ย มีแค่นั้น ใช่ แก๊งมือใหม่ไงแก๊งมือใหม่ ไม่คิดเยอะ แต่ว่าจะ manage เวลาเรียนกับเวลาทำงานยังไง ให้แบบไปด้วยกันได้ดี ซึ่งก็ถือว่าแย่นะในตอนนั้นนะนึกไม่ถึงบาลานซ์เรื่อง ถือว่า เรียน คาบเส้น ถือว่าคาบเส้นถือว่า แต่ก็ผ่านมา ถาม ได้ ว่าจบกี่โมง จำได้ตอนสมัยนั้นนะแบบมันเป็นช่วงที่แบบคนจะมาคุยกันว่าแบบเอ้ยดรอปดีไหมเบล ใช่ อะจะเป็นแนวแบบดรอปดีไหมจัดการตัวเองไม่ได้แต่สุดท้ายก็ผ่านมา ก็ ได้ ผ่านมาได้ ก็จบพร้อมหมอก็ไม่เห็นเป็นไรเลย หมอเรียน6 ปี จบพร้อมกันใช่คือเบลอะจบช้ากว่าเพื่อน1 ปีใช่ก็โอเคไม่เป็นไรนิ พอ ด ม ห อง น่ ย้อ อน ย กลับไปมันเป็นเรื่องเล็กๆใช่ปะ ใช่ใช่ อ่ะเหนึ่งเอาหรือพู คื ด อ อะไรวะ คือรู้สึกเหมือนกันกับเบลว่านะตอนเราเด็กๆอ่ะเรามีแค่เรื่องว่าเราจะ
เรียนกับทำงานยังไงให้ไปด้วยกันได้ให้มันรอดแต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนแบบมันเห็นมุมเยอะขึ้นอะเหมือนเรากังวลแบบหลายสิ่งขึ้น แต่ก่อนเรามีแค่2อย่างที่กังวลใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่า คิว เรา งาน มี กับ ความ คิว รับ เรีย ผิ น ด อะเออ แต่ก่อนเราอาจจะแบบคิดแค่ว่ามันแฟลตอะ เรามีความตื้นลึกหนา เอ บ้า อง เราเลยความตื้นลึกหนาบางขึ้นใช่ใช่ แล้วชอบตอนนี้หรือตอนนั้น ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ฉลาดกว่าตอนนั้น ก็รู้สึกว่าฉลาดขึ้นเนอะมันเหมือนแบบ ก็แอบชอบตัวเองตอนนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าพอเราผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านเจอคนนี้เจอประสบการณ์ทั้งดีและไม่ ไม่ดี ดีอะมันหล่อหลอมให้เราเป็น เราตอนนี้ เราตอนนี้ เหมือนมันแข็งแรงขึ้นทั้งแบบด้านจิตใจยกเว้นร่างกายที่แย่ลง แบ็คเพน แบ็คเพน แบ็คเพย์ เสียใจด้วยไม่เคยเป็น เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาเราแป๊บ แล้วอยากรู้ว่าแบบมองเส้นทางในอาชีพเนี้ยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างแบบทุกคนแบบอีก10 ปียังเห็นตัวเองอยู่ตรงนี้ป่ะหรือว่ามีแพลนกับการงานในด้านอื่นด้วย จริงๆอะรู้สึกว่าพวกเราทุกคนอะมีแบ็กอัพแพลนมานานมากแล้ว แล้วก็การทำงานตรงเนี้ยมันคือทำไปจนกว่าจะไม่ไหว หรือว่าจะไม่มีอะไรให้ทำคือสมัยก่อนอย่างที่พี่ฝนบอกว่างานพวกเรามันมีแค่ถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ละครเราก็ไม่ค่อยได้ไปแตะเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ใช่สายที่เราถนัด แต่ว่าณวันเนี้ยเราเอ็กซ์โปแบบอะไรหลายๆอย่างขึ้นเราแบบทำคอนเทนต์กันเยอะขึ้นมี YouTube มีแบบมีแอปใหม่ๆขึ้นมาให้เราแบบได้ลองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอนาคตอะเราคงปรับตัวกันไปเรื่อยๆแหละ ไม่ใช่แค่พวกเราเนอะแต่หมายถึงว่า คนรวมๆ วงการเอง ใช่ ด้วย ใช่ ไม่ว่าจะแบบงานหนังงานละครทุกอย่างมันสั้นลงรู้ปะเอาแค่แบบวงการละครซีรีส์ก็สั้นลง แล้วอะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่เล่าก็แบบกระชับขึ้นวิธีการทำงานไม่ใช่แค่พวกเราแต่แบบวงการนี้มันก็เปลี่ยนหลายสิ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็คือต้องแบบปรับตัวไปตามสถานการณ์ ต้อง แต่ถ้าในตอนนี้มันยังมีงานให้ทำอยู่ก็ทำเรื่อยๆ เฮ้ยเราก็จ้าง รวมได้จ้าง จ้างรวมได้ค่ะ ของสี่อ่ะ อันนี้พูดก็ เหมือนก็ยังเอนจอยกันอยู่เนอะเพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะก็จะมีนัดเจอกันแล้วก็เช็คกันเรื่อยๆว่าแบบ เป็น ช่วง ยังไง นี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตใจแล้วก็มาแบบปรับจูนกันว่าแบบเราจะตบกันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่รู้สึกว่าพอโตขึ้นก็ได้งานอะไรที่มันแปลกมากขึ้นกว่าตอนเด็กๆนะหมายถึงเรารู้สึกว่าเราแบบคาแรคเตอร์เรามันไม่ได้หยุดแค่ที่มัธยม หลากหลายขึ้นใช่ไหม จริงๆมันก็มีหลากหลายมากขึ้นแบบหลากหลายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าอย่างที่พี่ฝนบอกเมื่ ทำไมคืออยากรู้เยอะจังเลย กูอยากรู้เยอะมากใครไหนๆแบบได้มาเจอแล้ว แบบมันยากมากเลยนะทุกคนกว่าจะได้รวมตัวมา อันนี้จริง อันนี้จริงอันนี้ยากมากกว่าจะได้รวมตัวมาใช่ก็อยากรู้ว่าอย่างที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้ว่าเหมือนตอนเนี้ยคือเราเลือกได้มากขึ้นอะแต่มันเป็นเพราะว่าเหมือนเราอะเริ่มมีเงินเก็บด้วยปะอยากรู้ว่าแบบเรื่องการเงินอะ ก็ยังไม่มีเลย การเงินอะในวัยนี้กับตอนเด็กๆอะเรามองต่างกันไหมแบบเรื่องการเก็บออมเงิน หรือแบบการวางแผนชีวิตในระยะยาวเกษียณไม่รู้ในวัยนี้เราต้องคิดถึงชีวิตตอนนั้นแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเงิน คอนเซิร์นขึ้น คอนเสิร์ตขึ้นคือ ช้อปปิ้งน้อยลง ช้อปปิ้งไม่กล้าพูด พวกเราอะตั้งแต่ทำงานกันเองพวกเราใช้เงินของตัวเองอยู่แล้วส่วนมากเด็กนาดาวเป็นประมาณนี้หมดเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าพอโตขึ้นอะก็จะมีเงินที่รู้สึกว่าต้องสำรอง ใช่จริงๆ สมัยก่อนคือมีแล้วก็ใช้มีก็ใช้ มีแล้วออก มีแล้วออกอะไรอย่างเงี้ย ใช้เงินกับอะไรเยอะสุดในวัยที่ผ่านมากับวัยตอนนี้ เอาจริงปะตอนนี้นะ เออ โรงพยาบาล จริงปะ จริง ล่าสุดเพิ่งเข้าโรงพยาบาลมา ใช่เข้า2 รอบติดเลยเพราะว่ามันมากปีที่แล้วบ่อยสุดคือเข้าทุกเดือนคือเหมือนแบบว่าตอนเด็กๆอะเรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำแบบนั้นได้มาตลอดเราใช้ชีวิต นอนน้อย แบบ ก็ทำ นอนน้อยกินไม่เป็นเวลาแล้วก็แบบเหมือน ใช้ร่างคุ้ม ใช้ร้านคุ้มอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนเราทำงานเราอยู่บางทีเราถ่าย24 ชั่วโมงเราอยู่ได้แบบไม่เป็นไร ไม่รู้สึก เราอยู่ได้ยังไงวะ ไม่ ต รู้ อนนั้น สึ นะ ก คือตอนนี้คือ ไม่ได้นอน เฮ้ย ตอนนี้ตะวันตกดินคือหนังตาไปอย่างเงี้ยแล้วอะ แล้วเบลอะแบบในวัย30อะเสียเงินกับอะไรเยอะสุด ยังไม่ 30 เอา 2 ปีดีแล้วกัน กี่เดือนเร็วเพราะว่ายังกี่เดือนยังไม่เอาจริงจะแอบรู้สึกว่าหมดตังค์กับหมาเยอะค่าใช้จ่ายหมาค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าหมาเบลเป็นหมาที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึก ไม่ ว่า ใช่ค่อนข้างแบบตัวใหญ่ เรากินสลายเกินแล้ว ใช่แต่สลายเกิน หนัก คือเราก็ จะหนัก รู้สึกว่า เท่าไหร่ ใช่เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด คือปีนี้เริ่มจะมาคอนเซิร์นเรื่องสุขภาพเรื่องหมามากขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาแบบว่ารีบไปอะเนาะแล้วก็น่าจะเรื่องสุขภาพเหมือนหนึ่งอะแหละเพราะว่ามีช่วงหนึ่งก็ตอนปลายปีที่แล้วอะป่วยเยอะ
แล้วพอป่วยมันไม่ได้มีแรงอยากจะทำอะไรเลยอะมันแอบเสียเวลาอะไรเงี้ยเขินจังเลยที่จะตอบคำถาม มันน่ากลัวจริงปะวัยเนี้ย ไม่ได้น่ากลัวแต่ถ้าถามว่าเสียเงินกับอะไรก็คือ beauty and wellness ก็คือดูแลตัวเองแบบทั้งผิวทั้งหน้าแล้วก็ออกกำลังกายก็คือทำหมดเลย เวทพิลาทิสปั่นจักรยานก็คืออาทิตย์หนึ่งอะจ่ายค่าเทรนเนอร์ฉ่ำมาก เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการแบบดูแลตัวเอง ใช่ อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าแบบจริงๆแล้วแบบทุกคนยังดูหน้าเหมือนเดิม เราจะเห็นในโซเชียลมีเดียถ่ายแบบ อ่าฮะ โซเชียลก็จะแบบทุกคนแบบเหนิงสวยมาก เหนิงแบบผิวแบบ ขอเร อ ฟ อ ต้า ร่า เหนิง ขอเรฟต้าเหนิงแต่งหน้าปริญญาแบบพี่ต้าเหนิงค่ะ สวยกินคน สวย เป็นอี กิ ก นคน อยากรู้ว่าแบบดูแลตัวเองยังไง อันนี้ก็จะเข้าขายของกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ Eucerin Scarlet Brightening Body Lotion นะคะ คือตอนเนี้ยจริงๆ พวกหน้าเราก็จะแบบมีของเรากันอยู่แล้วแหละเนอะแต่ว่าถ้าเรื่องผิวตัวเมื่อตัวนี้อยู่แล้วอะแบ่งให้ทุกคนลองทานนะ ลองเลยปะ ใช่คือใช่ จริงๆอะ ท้ายคนอื่นดูหน่อย คือตัวเนี้ยมันมีสารไทอะมิดอลค่ะคุณหมอ ใช่ จริงๆแล้วพืชสารไทามิดอลมันเป็นแบบเอกสิทธิ์ของยูเซรีนเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงไทามิดอลคือมันมีประสิทธิภาพมากในการเรื่องแบบยับยั้งเม็ดสีเมลานิน อืม เพราะมันไปยับยั้งที่แบบต้นตอเลยคือแบบเอนไซม์แบบไทรอกซิเนสอะไรเงี้ย อื ค่ะ ม ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบจะทำให้เกิดการผลิตของเมลานินอะไรแบบนี้ ก็คือแบบเหมือนยับยั้งพวกเม็ดสีไม่ให้เราผิวคล้ำขึ้นแหละ ใช่ ซึ่งเนื้อครีมไงคะทุกคน ชุ่มชื้นสุดๆ บางเบาสุดๆ บางเบามาก แล้วที่ชอบกลิ่นด้วยอะ ใช่ ชอบ แล้วคือก ลิ่น คือต่อให้แบบเนื้อมันบางมาก แต่ว่าพอทาผิวมันแบบฉ่ำวาวจริงๆ แล้วก็แบบมันก็จะช่วยให้ผิวเรากระจ่างใส คือโดย estimate เนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วย อืม พวกแบบรอยดำต่างๆ รอยแผลเป็นหรือว่าแบบรอยแบบเขาเรียกว่าผิวที่มันแบบคล้ำเสียอย่างเงี้ยมันก็จะกระจ่างใสขึ้น หรือถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยใครไม่ได้มีปัญหาผิวอยู่ แต่บำรุงได้เพราะว่าผิวแข็งแรงก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีทำให้แบบไม่มีปัญหาผิวตามมา เราว่าแบบหลายคนจะชอบแบบดูแลหน้าอยู่แล้ว แต่ เรา ตั ก็ ว ทั้งตัว จะลืม ใช่ หน้ามีเท่านี้เองเธอ แต่ตัวคือแบบทั้งตัว ใช่ เฮ้ยแต่ว่าเรื่องรอยจะบอกว่านี่เวิร์กมากเลยนะ เคยลอง เพราะว่า ใช่ ใช่จริง ๆ ก่อนอันเนี้ยใช้มาแล้วขวดหนึ่ง อือหือ เพราะมีลูกค้าส่งให้แล้วก็รู้สึกว่าไอ้รอยตรงที่เป็นขาเราอะมันจางลงจริงแต่ว่าก็ต้องใช้ไปสักพักหน่อยแต่นี่ใช้แบบเช้าเย็นรู้สึกว่ามันบางเบามาก ฉันก็เช้าเย็นตีกอล์ฟอาบน้ำเสร็จก็คือบำรุงผิวจะได้แบบไม่แห้งไม่แตก ใช่ แล้วก็พวกแบบเวลาโดนแดดอะเม็ดสีมันจะขึ้นไง ตัวนี้ก็คือยับยั้งค่ะ แล้วเวลาเราโตขึ้นอ่ะ เราจะรู้สึกว่าผิวเรามันอ่อนแอลงไม่ถึงว่าพวกฝ้ากระมันถูกดันขึ้นมาแล้วแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆถ้าเด็กๆอะก็ใช้ได้นะคะหรือว่า ใช่ เพราะจริงๆ พวกนี้มันสะสมอะ ใช่ แบบกว่ามันจะออกมาให้แบบเห็นบนผิวเราคือมันต้องสะสมมาระยะ หลาย หนึ คน งแล้ว ไม่รู้ว่าแบบจริงฝ้ากระเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบแป๊บดึงแล้วขึ้นเลย มันถูกสะสมใต้ชั้นผิวหนังเราใช่ไหมคุณหมอจนถึงวัยหนึ่งมันก็จะดันขึ้นมาแล้วก็มันจะขึ้นมาพร้อมกันหมด อันนี้เป็นสิ่งที่แบบถ้าย้อนกลับไปก็คงแบบ จะใช้ อยาก เร็วกว่านี้ ตอนเด็กๆ ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนเด็กๆ ใช่ เมื่อก่อน เราจะชอบ ล่าท้าแดดมาก อยาก ตอนนี้บำรุงฉ่ำ อยากจะรู้ให้แบบเร็วกว่านี้ แล้วนอกจากเรื่องแบบการดูแลผิวแบบใช้โลชั่นอะไรอย่างเงี้ยมีการดูแลอย่างอื่นปะเข้าคลินิกบ้างไหมอยากรู้ จริง ๆ ก็ใช้พวกเครื่อง แต่ว่ายังไม่ไปถึงพวกแบบอะไรที่มันแบบหนักขนาดนั้นตอนนี้พยายามแบบใช้แบบพวกอัลตราเทอร์มาอะไรที่มันจะพยุงหน้าเราแบบไปได้อันนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องหน้าค่ะแต่ว่าผิวก็กันแดดแล้วก็ทาโลชั่นคือตอนเด็กๆอะเป็นคนเกลียดการทาโลชั่นมาเลยเพราะเหนียวแบบสมัยก่อนสมัยก่อนอะมันไม่ได้มีโลชั่นที่มันไม่เหนียวแบบตอนนี้ แต่ว่าคนน่ะน่าจะถามเยอะเรื่องการดูแลหุ่นแต่ว่าเหนิงก็ไม่ค่อยดูแลปะหรือ ไม่แต่ว่า เดี๋ยวก็ไม่ค่อยดูแล ไม่หรือว่ามันมีเคล็ดลับแบบกินไม่อ้วนเลยอะ คือสมัยก่อนอะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเลยอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันเปลี่ยนตอน 22 23อะคือ 22 23อะมันเริ่มแบบน้ำหนักมันเริ่มขึ้น มีใครแบบมีวิธีการดูแลตัวเองแบบสเปซิฟิกปะ มีใครเป็นแกงมัทฉะยัง หนู ฉันจะซื้อแล้ว เริ่มท แกงมัทฉะฉันซื้อแล้ว มันคืออะไรอะ ำแบบเป็นเคลียร์มัทฉะ ก็คือเมื่อก่อนติดคาเฟอีนเหมือนกันกาแฟต้องทุกเช้า แต่ว่าหลังจากที่มีงานวิจัยต่างๆ ใด ๆ ว่าแบบมัทฉะมันมีประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็แบบคาเฟอีนมันอยู่ในร่างมันนานกว่า นี่ก็ซื้อเลยค่ะ ไม่ได้ดูรีเสิร์ชนะคะเริ่มจากถ้วยปั้นดินเผาหลัง ของที่แพงที่สุดก่อ ๆ น ไอ้นี่ไม่ไผ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยผงชาสุดท้าย ของชาไม่อย่างสุดท้าย อยากรู้ว่านอกจากร่างกายแล้วอะดูแลจิตใจตัวเองยังไงบ้างคะ แม่ก่อน แข็งแกร่งและไม่ต้องการการดูแล แต่พี่ฝนเขาเป็นคนแข็งแกร่งอยู่แล้วอะ ตั้งแต่เราแบบเข้ามา เป็นคนจิตแข็งอยู่แล้วอะ คือถ้าเกิดพูดเรื่องแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มีบ้างเข้าวัดเพื่อแบบต้นปีใหม่ก็แค่รู้สึกว่าอารีเซตสิ่งใหม่ๆ มีปฏิบัติธรรมที่แบบกำลังพยายาม
อยากจะลอง แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่มีคอร์สระยะสั้นเลย อันนี้คือมันเพิ่งมาเป็นช่วงนี้ป่ะหรือว่าเป็นตั้งแต่ช่วงแบบเข้าวงการหรือว่า คือจริง ๆ ไม่ชอบอยู่เงียบๆการแบบไปวัดทำบุญหรือแบบอะไรที่มันอยู่เงียบๆอะ ไฮเปอร์ ไม่ใช่ทางเลยอะรู้สึกว่าน่ากลัวการอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีเนี่ยเปิดคลื่น frequency อ่ะในที่มันมีตามใน YouTube อะไรเงี้ยนี่ก็พยายามเปิด แต่ว่าจะตั้งนาฬิกาไว้ว่าโอเคเราจะนั่ง10 นาที อ๋อ เพราะว่าถ้า เปิดเสียงเหรอ ใช่เปิดเสียงไปด้วยแล้วก็นั่งไปด้วย แต่ว่าจริงๆยังไม่ค่อยเข้าใจว่า คือมันต้องนั่งยังไงให้ถูกต้องอะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าในช่วงนี้ที่ทำอะมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็คามตัวเองได้นิดนึงอะไรเงี้ย คืออันนี้คือทำทุกวันเลยป่ะเบลหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่พยายามทำทุกวัน ใช่พยายามทำก่อนนอนทุกวัน 10-15 นาที แล้วอยากรู้ว่าแบบมีวิธีแบบ handle แบบคอมเมนต์แย่ๆหรือว่าแบบดราม่าต่างๆป่ะ เฮ้ยเอาจริงรู้สึกว่าสมัยก่อนอะพวกเราจะคิดกันเยอะกว่านี้เนอะจะแบบจะรู้สึกกว่านี้ แล้วก็จะแบบเป็นบ้าแบบหนึ่งแล้วก็จะแบบคิดว่าเฮ้ยยังไงดีวะอะไรเงี้ยเหมือนพอโตขึ้นอ่ะมันเหมือนอยู่ในจุดที่เราเรียนรู้แล้วว่า เราอะแก้ใครไม่ได้เลยอ่ะหมายถึงว่าแบบเราไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนความคิดใครได้ถ้าเขาจะเชื่ออย่างนั้น แต่ฉันรู้สึกว่าฉันอะตรงข้ามกับพวกเธอ คือเมื่อก่อนเธอเป็นนักสู้ ฉันอะจะไม่สู้ ปัจจุบันฉันเป็นนักสู้ เฮ้ยแต่แบบ เป็นนักสู้ปัจจุบันเป็นนักสู้ สุดท้ายเรารู้สึกว่าเหมือนเราแค่แบบทำในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันดีแล้วมันเป็นความดีจริงๆ แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครด้วย ใช่ เหมือนเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆมันเซนซิทีฟกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำดีอยู่ เราตั้งใจทำบางอย่าง แล้วแบบโดนคอมเมนต์ลบๆ หรือเรื่องไม่จริงอะเราก็อย่างที่เหนิงบอก เขาไม่ได้มารู้ไซส์เรานะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาไม่ตรงนี้อะไรเงี้ย ต่อไปเรื่องความสัมพันธ์บ้างแบบกับคนแบบกับเพื่อน กับคนรักอะไรอย่างเงี้ยมีมุมมองต่างไปจากตอนเด็กๆป่ะอ่ะเพื่อนก่อนกับเพื่อนเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนไม่ว่างแล้วตอนนี้ เพื่อนยุ่งมาก บอกแล้วว่ากว่าจะมาเจอกันแบบ แต่ ยาก ก่อน มาก นาดาวเราจะเป็นแก๊งที่แบบโคตรเหนียวเลยเนาะแบบเวลาเราไปไหนเราก็แบบจะไปด้วยกันตลอดแต่ว่าพอวันหนึงพอโตขึ้นอะแต่ก่อนเรามีแค่เรียนหนังสือมาทำงานเจอกัน พอโตขึ้นทุกคนก็แยกย้ายไปในทางที่แบบถนัดบางคนก็ไปทำเพลง บางคนก็ไปเรียนต่อไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะหาโอกาสมาเจอกันนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์แก๊งพวกเราอะเป็นอะไรที่แบบต่อให้ไม่เจอกันนานแค่ไหนอะจะไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะกลับมาเจอกันเลย แล้วก็ยังพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้เหมือนเดิม จริงๆอาจจะแบบไม่ได้เจอตัวแต่โทรคุยยังเทคอัปเดตกันตลอด ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่โตขึ้นอ่ะเพื่อนน้อยลง เหมือนกัน มากๆน้อยลงมากๆ แต่รู้สึกว่าคุณภาพนะ แต่ quality อืม หมายถึงว่าตอนเด็กๆอาจจะเป็นแนวแบบ people pleaser เหมือนกัน เป็นว่าตอนเด็กๆจะเป็นแนวแบบ ต้องไปทุกอีเวนท์ที่เขาไปหรือเขาชวนอะไรเงี้ย ใช่ก็จะเป็น เกรง แนวแบบ ใจด้วยไม่กล้าปฏิเสธ ไปคนนี้แล้วคนนี้ไม่ได้ไปกลัวคนนี้รู้สึกไม่ดี ก็จะพยายามแบบทำทุกอย่างแล้วก็จะ priority คนอื่นทั้งหมดก่อนตัวเอง ก่อนตัวเอง แล้วเหนื่อยม ใช่ าก แล้วเรื่องความสัมพันธ์แบบความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมมองต่างไปไหมตอนเด็กๆกับตอนนี้ ของเราอะเรารู้สึกว่าเรา prioritize ครอบครัวมากขึ้นเยอะมากๆ ปกติเป็นเด็กดื้ออยู่แล้วอะจะเถียงคำไม่ตกฟากนึกออกว่าทุกอย่างคือยังพูดไม่ทันจบกูเถียงก่อนแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ล่าสุด รู้แล้วจะ มึง มา แต่ล่าสุดมึงมาคอนโดกูมึงยังทะเลาะกับแม่อยู่เลยนะ อะไรนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ พาราไทยครอบครัวขอโทษ อ๋อลืมเลยอะ ลืมเลยอะ รู้สึกว่าเราเห็นเขาแบบเอจขึ้นทุกวันอะมันก็รู้สึกว่าเราอะต้องดูแลเขามากขึ้น ก็การดูแลเขาก็ไม่มีอะไรเลยอะพาเขาไปกินข้าวที่เขาไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดได้มีโอกาสพาเขาไปกินซูชิสายพานง่ายๆเลยนะเขาก็รู้สึกว่าโหว้าวเขาไม่เคยมากินอะแค่แบบร้านธรรมดาร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบได้มากับลูก ได้มากับลูกอะไรเงี้ยก็อยากจะ spend time กับครอบครัวมากขึ้น ของฉันใช้เยอะอยู่แล้ว แต่ก็เยอะได้อีก เยอะได้อีก เยอะได้อีก พี่ฝนนะเป็นคนที่แมเนจเวลาดีมาตั้งแต่เด็กเลยอะทุกคนเพราะพี่ฝนน่ะเรียนหนักใช่ปะแล้วก็ทำงานหนักแต่ยังมีเวลาพาแม่ไปเที่ยว ปีแม่ต้องได้ แม่ เที่ยว ต้อง อย่างน้อย ได้ ปี เที่ ละ ยว 2 คน จริง จริง ๆ ที่เจอกันเยอะกว่า คือแม่เราเจอกันเกือบทุกเดือนอะแม่ฝนแม่ฟังแก๊งแม่เบลจะยังไม่ค่อยได้จอยกวน แต่บอกเลยว่าแม่เนี่ยเจอกันแบบ เจอกันกินข้าว เจอบ่อย อะไรอย่างเงี้ยอัปเดตชีวิตบางทีเราก็จะรู้เรื่องราวของรายการจากแม่แบบแล้วตอนนี้ฝนถ่ายอันนี้อยู่นะฟังทำอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเค แล้วมีเป็นกรุ๊ปช็อตแต่งตัวธีมเดียวกันไปต่างประเทศ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นความสุขของ ของเขาคู่เนี้ยน่าจะเป็นแนวแบบมาแชร์ ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงแต่ว่ารู้สึกว่าเราก็ยังแบบหยุดต้องแบบเรียนรู้ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยู่ในจุดที่แบบจะบอกใคร เป็น ได้ มา ว่า ส แบบ เตอร์หรือว่าจะมาแนะนำอะไรใครแล้วเพราะตอนเนี้ยชีวิตเรามัน
มันก็ยังวุ่นวายอยู่ สะพะทุรักทุเลแหละ แต่ว่าที่วันนี้มาแชร์คือถ้าย้อนกลับไปเทียบกับเมื่อ 10 ปีก่อนมันนิ่งขึ้นจริง ถ้าจะบอกเด็กอายุแบบ 18 ตอนเนี้ยจะบอกว่าอะไร ๆ เรารู้สึกว่าไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จหรอก อืม แต่ละคนมันมีจุดประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน แล้วก็มันไม่มีเขาเรียกอะไรเครื่องชั่งวัดว่าจุดไหนคือประสบความสำเร็จอะ ทุกคนมีทางของ ทุก ตัว คน เอง มีทางของตัวเองแค่แบบทำวันนี้ให้เต็มที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่กลับมาเสียใจอะไรอะมันก็คือจบแล้วอืม ส่วนเราจะบอกว่าก็รีบดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆค่ะ เราไม่สามารถลดได้แต่เราเมนเทนให้แบบความงาม สุขภาพที่ดีสุขภาพผิวที่ดีมันยืดออกไปได้ นี่ว่าถ้ารู้สึกว่าสงสัยว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากลองให้ออกไปทำก่อนอะลองไปทำก่อนไปเจอสังคมใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ไปลองดูว่าเราชอบอยู่ตรงนี้ไหมเราเอนจอยทำสิ่งนี้ไหมไม่งั้นโตมามันจะเสียดายว่าทำไมในวัยที่เรามีโอกาสได้ไปลองตั้งหลายอย่างทำไมเราไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าของเราก็ต้อง sacrifice บางส่วนในวัยเด็กไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็โตมาเราก็ได้ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำในวัยนั้นมันได้มาทำตอนนี้ บางทีมันก็แอบจะเหมือนแบบ ดีเลยนิดนึง ดี เนาะ เลยนิดนึง แต่ว่าอายุมันไม่ใช่แบบตัวกำหนดอะไรขนาดนั้นบางทีมันคือแบบจังหวะแล้วก็โอกาสมากกว่า มาก่อนจากกันฝากอะไรหน่อยไหม แน่นอนค่ะทุกคน Eucerin Spotless Brightening Body Lotion นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็แบบเนื้อครีมที่ทาเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะนานแล้วก็ผิวฉ่ำวาวด้วย แล้วก็ยับยั้งสิ่งแรงดีอย่างที่เราบอกไป ใช่ ก็นี่เลยค่ะขาดไม่ได้เลย สุดท้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาแบบผิวคล้ำรอยดำไม่กระจ่างใสไม่ชุ่มชื้นนะคะ ก็ขอฝาก Eucerin Spotless Brightening Body Lotion ค่ะ ผิวจะได้ดี เหมือนพวกเรา4 คน เข้าแก๊งสุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณมิฟฟี่คาเฟ่แบงคอกด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรามากินแล้วก็มาถ่ายรูปในวันนี้ค่ะ ไม่ใช่ถ่ายรูปมานั่งคุยกันในวันนี้ค่ะ ร้านสวยมาก เย้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ